สวัสดีค่ะพบกับคุณย่าสตอรี่ค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นภาพธรรมชาติข้างบ้านนะคะ หลังจากเมื่อคืนฝนตก ตอนตี 3เช้านี้นะคะ ข้างบ้านคุณย่ามีภาพธรรมชาติที่อยากให้ผู้ชมดูนะคะ หลังจากฝนตก เช้านี้ก็มีไอน้ำระเหยขึ้นจากภูเขา เป็นภาพที่ดูสวยงามนะคะ แต่ลักษณะฝนก็น่าจะตกอีกนะคะวันนี้ อยากให้เห็นภาพธรรมชาติตอนหลังฝนตกนะคะ เช้านี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนตอนตี 3นะคะ มีนก2 ตัวบินผ่านกล้องด้วย ที่เห็นนี่คือภูเขาคิชกูฏนะคะ หรือภูเขาพระบาทหลวง
อให้ทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้โชคดีมีความสุขอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนมาไหนขอให้มีความปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งมวลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ ถ้ามีภาพวิวสวยงามธรรมชาติจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ